สวัสดีค่ะเพื่อนๆคีร่านะคะวันนี้นะคะตอนนี้คีร่าอยู่เมืองไทยแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็อยู่ที่ภูริคลินิกนะคะซึ่งเป็นคลินิกแพทย์แผนจีนนะคะด้านข้างของคีร่าขอแนะนำนิดนึงนะคะก็คือคุณหมออูค่ะคุณหมอแนะนำเองสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยค่ะก็คือวันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะคะเพราะว่าหมออูเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นรุ่นน้องที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยตอนก่อนหน้านี้เป็น10 ปีแล้วเนาะตอนที่คีร่าอยู่ที่ปักกิ่งนะคะแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกันเพราะว่าตอนนั้นน้องหมออูเนี่ยเรียนแพทย์แผนจีนอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ13 ปีโอ้นานขนาดนั้นเลยอ่ะค่ะ ก็ในส่วนที่ว่าพอมาเมืองไทยแล้วอยากจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะได้รู้จักกับแพทย์แผนจีนมากขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าคีร่าเนี่ยชอบเรื่องแพทย์แผนจีนหมายถึงว่าชอบรักษานะคะแล้วก็ได้ลองมาหลายอย่างมากเลยฝังเข็มครอบแก้วกัวซาอะไรอย่างนี้แล้วก็เทคนิคอื่นๆด้วยนะคะที่เป็นส่วนของแพทย์แผนจีนแล้วกลับมาครั้งนี้ก็รีบแจ้นมาหาน้องเลยนะคะเพราะว่าอยากให้น้องมาซ่อมร่างนะคะคือคีร่าเรียนปริญญาเอกอยู่นะคะแล้วก็มันก็จะมีอาการพวกก่อนหน้านี้ที่เคยทำงานมันก็เหมือนแบบมีอาการพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะแล้วก็คือรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็มีนวดแผนไทยด้วยคือจะชอบทำพร้อมๆชอบทำผสมกันนะคะมีนวดแผนไทยกับรักษาแผนจีนนะคะแล้วก็เลยเห็นว่าคลิปนี้มันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะทั้งคืออยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักทั้งคนที่สนใจที่จะรักษาเป็นแพทย์แผนจีนนะคะแล้วก็น้องๆนะคะที่กำลังศึกษาแพทย์แผนจีนอยู่ที่เมืองจีนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มันก็เห็นเหมือนจะมีกันอยู่หลายๆที่เลยทั้งที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซี่ยเหมือนทางใต้กวางโจวก็มีใช่ไหมคะใช่กวางซีค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ยค่ะคลิปนี้มันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะใครก็ตามที่ได้รับชมในคลิปนี้นะคะค่ะทีนี้หมออูแนะนำตัวให้ฟังนิดนึงค่ะใช่จริงแล้วหมออูนะคะแพทย์จีนกฤติพรภูรีนนทกิจนะคะจบการศึกษาจากแพทย์แผนจีนบัณฑิตนะคะจากมหาวิทยาลัยที่ปักกิ่งเป็นมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนโดยตรงเลยค่ะทีเนี้ยพี่อะรับทราบมาแล้วว่าอู๋อะไม่ได้เรียนแบบสมมติไม่ได้เรียนม.ปลายไทยแล้วก็ไปต่อจีนที่เป็นปริญญาตรีแพทย์อย่างเดียวพี่รู้มาก่อนว่าก็เลยเดี๋ยวคุยให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะก็คือน้องอู๋เนี่ยเขาเรียนเป็นปริญญาตรีก่อนแล้ว1 ใบเนาะเดิมจบกายภาพบำบัดมหิดลนะคะแล้วก็ทำงานแล้วด้วยแล้วถึงจะไปต่อแพทย์แผนจีนที่ปักกิ่งเลยทีนี้ตอนทำงานเนี่ยก็ทำเป็นนักกายภาพบำบัดใช่เป็นนักกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลชั้นนำเลยแล้วทีนี้จุดเปลี่ยนน่ะทำไมถึงคิดว่ากายภาพบำบัดเนี่ยมันควรจะมาใช้แพทย์แผนจีนมาต่อยอดเพื่อรักษาคนไข้อะคะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยรักษาคนไข้ด้วยกายภาพบำบัดเราคิดว่าเฮ้ยมันดีมันผลลัพธ์มันโอเคแล้วประมาณ 50%แต่พอคุณแม่เขาไปฝังเข็มมาเขาบอกว่าเฮ้ยฝังเข็มแล้วมันทันทีเลยมันดีขึ้นทันทีเลยมันตอบโจทย์มันทันใจแม่ก็เลยส่งให้ไปเรียนที่ปักกิ่งเลยค่ะก็คือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ที่แบบว่าได้มองเห็นเนาะว่าแบบว่ามันน่าจะมาช่วยแล้วผสมผสานกันแล้วก็รักษาคนไข้ให้มันได้หายเร็วมากขึ้นทันใจนะค่ะทีนี้อู๋ว่าแพทย์แผนจีนเนี่ยรักษาอะไรได้บ้างอะคะจริงๆมันกว้างมากเลยนะคะการรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุรกรรมฝังเข็มเนี่ยมันช่วยได้เรื่องของเบาหวานไขมันในหลอดเลือดหรือว่าในเรื่องของนอนไม่หลับท้องผูกช่วยได้ค่อนข้างเยอะแต่ที่รู้จักกันทั่วไปแล้วก็รู้จักกันดีคือการแก้อาการปวดออฟฟิศซินโดรมปวดขาชาเท้าชามือพวกนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะแล้วพี่ก็เห็นว่าเหมือนมีฟังเรื่องลดผมร่วงเพิ่มส่วนสูงอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้ใช่ไหมคะจะเป็นเรื่องของความงามได้ไม่ว่าจะเป็นผมบางผมร้านผมร่วงอันนี้ก็ช่วยรวมไปถึงกระชับสัดส่วนลดน้ำหนักมันจะกระตุ้นระบบเผาผลาญแล้วก็รักษาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดพวกนี้ฝังเข็มตอบโจทย์หมดเลยค่ะซึ่งคีร่าได้เคยลองมาแล้วนะคะคือฝังคือไอ้ที่บอกว่าเรื่องความงามก็คือฝังที่หน้านะคะซึ่งหมอเขาก็จะใช้เข็มเบอร์ที่สั้นกว่านะคะมันก็ไม่ค่อยได้เจ็บอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะก็มันก็เพลินๆนะคะแล้วก็ไอ้เรื่องลดน้ำหนักก็เคยคือมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณหมอบอกว่าก็คือมันเหมือนจะเป็นการเอามาเป็นช่วยปรับสมดุลใช่ไหมคะใช่เหมือนช่วยกระตุ้นเมตาบอลิซึมทำให้ระบบข้างในมันทำงานได้เต็มที่ก็จะลดการสะสมนั่นเองซึ่งก็มันไม่ใช่ผลที่เห็นได้รวดเร็วแต่ว่าเหมือนเป็นใช้ระยะให้ร่างกายค่อยๆปรับตัว
ถูกไหมคะ จริงๆแล้วสมัยเนี้ยเทคนิคใหม่ ที่นี่ต้องที่นี่ที่เดียวเลย อืม กล้าบอก เล่าให้ ว่า ฟังหน่อย เห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ อันนี้เป็นการใช้เทคนิคแบบไหนคะ ใช้เทคนิคฝังเข็มครอบแก้วเฉพาะที่เรา อืม จะไม่เหมือนการฝังเข็มครอบแก้วในประเทศไทยที่อื่นนะคะมีที่นี่ที่แรกและที่เดียวที่สามารถทำให้รู้สึกว่าหุ่นเล็กลงได้ทันที แต่ขอบอกตรงนี้เลยว่าน้ำหนักยังไม่ลงนะเพราะเรื่องน้ำหนักมันคือเรื่องมวล อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่า ใช่ถ้าคุยกันเรื่องน้ำหนักใช้เวลา แต่เรื่องหุ่นกระชับรู้ กับครอบแก้ว รู้สึได้เลย คือที่ผ่านมา ใช่ คนส่วนใหญ่จะรู้จักครอบแก้วจากการรักษาอาการปวดเนาะ ทีนี้มันเอามาใช้ในเรื่องของลดน้ำหนักก็ได้ด้วย ถูกต้อง แล้วที่อู๋บอกว่าอ่ะน้ำหนักอาจจะยังไม่เปลี่ยนแต่สัดส่วนเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ยังไงอะคะ มันจะทำให้แฟตเล็กลงละเอียดขึ้น อืม และเข้ารูปขึ้น คล้ายๆเหมือนเวลาที่เขาไปนวดกระชับสัดส่วน ใช่แต่ไม่เจ็บเท่า เนาะ นั้นแล้วก็ไม่ต้องใช้เว อ๋อ ลา ไม่เจ็บด้วยเหรอ ใช่ไม่เจ็บขนาดนั้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานาน ทีเนี้ยค่ะวันเนี้ยที่คีร่าตั้งใจมาหาน้องเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรียนที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าเรียนปริญญาเอกแล้วก็มันนั่งนานนะคะแล้วก็มันก็เป็นแบบออฟฟิศซินโดรมแล้วคือจริงๆแล้วคีร่าเนี่ยก็ได้เคยรักษามาหลายหมอ เพราะว่าเป็นไม่ได้กลัวเข็มแล้วค่ะคือรักษาแพทย์แผนจีนมาจนเราเริ่มชินกับเข็มแล้วนะคะแต่ว่าคือก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเป็นน้องที่สนิทกันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างตอนอยู่ปักกิ่งนะคะดึกดื่น ดึกดื่นเรายังไปร่วมแว้นจนพี่บอกกับอูบอกว่าคือถ้าจะกลัวเนี่ยคือควรจะกลัวตายตอนนั้น ไม่ได้มากลัวตอนเข็มตอนนี้นะคะก็เลยเหมือนแบบวางใจอูด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็พูดส่วนตัวนะคะไม่ใช่ว่าอวยน้อง เพราะว่าคีร่าเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์จากการที่ล้มอะค่ะแล้วก็ข้อเท้ามันพลิกนะคะทีนี้หลังจากนั้นเราก็เดินได้ปกติ แต่ว่ามาสังเกตว่าสิ่งที่ไม่ปกติก็คือช่วงนั้นออกกำลังกายแต่พอหลังจากที่ขาหายจากการพลิกแล้วเนี่ยเวลาที่เรายืดเส้นนะคะเราจะต้องยืนแล้วเอาปลายเท้ามาพับมาข้างหลังนะคะคีร่าไม่สามารถที่จะพับมันมาได้เลยประมาณครึ่งปีอะค่ะแล้วก็จนมีวันหนึ่งมารักษาให้อู๋รักษาเรื่องปวดหัว รักษาปวดหัวด้วยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินยานะคะก็เลยแบบคือที่ชอบแพทย์แผนจีนเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ทางเลือกที่เราเอายาเข้าร่างกายน้อยมากแต่ว่าเน้นให้ร่างกายมาปรับสมดุลด้วยตัวเองนะคะแล้วตอนนั้นพอน้องอู๋ฝังศีรษะให้ด้วยฝังหัวเนี่ยให้ด้วยเนี่ยเราก็เลยคุยกันเรื่องนี้เรื่องอาการ6เดือนที่มันไม่หายสักทีแล้วน้องอู๋ก็เลยเอาเข็มนะคะเข้าไปวน ไปวนตรงข้อเท้านิดเดียวซึ่งไม่ได้เจ็บเลยนะคะแล้วแค่สะกิดนิดเดียวหลังจากนั้นก็คือสามารถยืดเหยียดอะไรได้แบบเต็มที่เลยปกติค่ะอันนี้ก็เลยได้เห็นว่าก็เลยเหมือนแบบทำให้เราแบบว่าเชื่อใจนะคะแล้วก็เหมือนแบบเนี่ยพอกลับมาจากเมืองจีนปุ๊บก็เลยรีบจ้างมาหาน้องเลยก็เดี๋ยวอาจจะมีบรรยากาศให้ชมนิดนึงนะคะช่วงที่เราฝังเข็มกันนะคะค่ะทีนี้ก็อยากให้อู๋เนี่ยแชร์ให้กับท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นคนที่สนใจจะมารักษาอาการไข้นะคะหรือว่าเป็นรุ่นน้องเรียนแพทย์แผนจีนก็ได้คืออยากให้อู๋แบบว่าเล่าให้ฟังนิดนึงอย่างตอนที่อู๋บอกว่าทำคลินิกมา6ปีได้แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะทีเนี้ยจากวันเริ่มณจุดนั้นนะที่เป็น6ปีตอนที่เราทำคลินิกอะอู๋มองว่าคนเดี๋ยวนี้เขามองแพทย์แผนจีนเป็นยังไงความนิยมมันเปลี่ยนไปแค่ไหนคนที่แบบว่าเข้ามารักษาเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นคนอายุประมาณไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงแล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเพราะว่า1ผลลัพธ์เนอะผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ไวแล้วก็ด้วยโซเชียลสมัยเนี้ยพี่มันกว้างขวางมันไปเร็วนะงั้นเดี๋ยวนี้ก็ใครๆก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วค่ะสำหรับการรักษาแต่สิ่งที่คนไข้บางคนยังสงสัยก็คือฝังเข็มเจ็บไหมเลือดออกไหมฝังแล้วทิ้งเข็มไว้เลยไหมเอาออกไหมอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวไปดูกันหลังจากที่พี่คิร่าอาจจะต้องช่วยรีวิวใช่ได้เลยทีนี้อู๋เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าแพทย์แผนจีนกับแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงได้จริงแล้วแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นการอิงหลักวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนที่เราไม่มีเครื่องมือเครื่องจุลทรรศน์ไม่มีเครื่อง MRI ใหญ่ๆไม่ได้เอ็กซเรย์อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าคำนิยามของคำว่าเส้นประสาทมัดกล้ามเนื้อชื่ออะไรไม่มีแบบนั้นเขาก็เลยใช้หลักการของการเดินทางเส้นลมปราณต่างๆมานิยามคำว่าร่างกายนะคะในขณะเดียวกันแพทย์แผนปัจจุบันเพิ่งเริ่มต้นมา200กว่าปีนะปีนี้น่าจะใกล้ๆ300ปีละเขามีคำนิยามไปเรียกทดแทนมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ารู้จักแล้วก็เห็นภาพจับต้องง่ายมากขึ้นดังนั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็นข้อด้อยของแพทย์แผนจีนว่ามันเป็นความเชื่อส่งต่อกันมาหรือเปล่า
แต่จริงๆมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ณตอนนั้นยังไม่มีคำนิยาม ทีนี้ความสามารถในการรักษาโรคไปถึงโรคภัยไข้เจ็บนะคะความไวความช้าเนี่ยมันต่างกันไหมอ่ะ จริงๆมันอันเนี้ยต้องเอายกตัวอย่างแต่ละโรคมาคุยกัน ถ้าพูดกว้างๆโดยรวมนี่ตอบไม่ได้ เพราะว่าบางอย่างก็เร็วบางอย่างก็ช้า เช่นแก้ปวดยาพาราใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะรักษาบางคนกินครึ่งชั่วโมงถึงจะรู้สึก บางคนกิน2 ชั่วโมงยังไม่รู้สึกเลยแต่ฝังเข็มเนี่ยรู้สึกทันทีหลังฝังเข็มว่าเอ้ยหายปวดเบาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าให้ส่วนตัวพี่มองพี่ก็ไม่รู้พี่เข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างน้อยการรักษาแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยผลเขาเรียกว่าอะไรอาการแทรกซ้อนมันจะน้อยกว่าไหมคืออย่างสมมติถ้าคนที่เขาเป็นห่วงเรื่องตับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะไปแตะยาพาราซึ่งรับไปมากๆมันก็อาจจะไม่ได้ดีกับตับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ด้วยคือมันไม่มีผลข้างเคียงในระดับลึกดีกว่าแต่ถามว่าผลข้างเคียงของแพทย์จีนของการฝังเข็มนะมันอาจจะมีแค่รอยช้ำจากการถูกจิ้มที่โดนเส้นเลือดฝอยซึ่งมันไม่เป็นอันตรายใดๆเลยและอาจจะดีซะอีกเพราะเป็นการกระตุ้นทำให้มีการสร้างเลือดใหม่ขึ้นมาใช่ทีนี้อู๋อยากบอกอะไรกับคนที่อาจจะยังไม่เคยรักษากับแพทย์แผนจีนเลยอยากให้เขาแบบว่าได้ลองเปิดใจสักนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ก็มาลองดูก่อนแล้วสำหรับยกตัวอย่างมันจะมีคนบางคนใช่คุณแม่ที่ซึ่งเขาจะกลัวเข็มจะทำยังไงเพราะว่าเอาจริงๆถ้าพอหลายๆคนพอพูดถึงแพทย์แผนจีนปุ๊บฝังเข็มก่อนแน่นอนเลยอย่างเงี้ยใช่เพราะทุกคนคิดทำยังไงดีล่ะจะแตกไปหมดเนอะจริงแล้วเข็มมันใช้บางมากๆอย่างที่เรารู้กันนะเดี๋ยวไปโชว์กันว่าเข็มที่เราใช้ฝังเข็มเนี่ยมันบางแค่ไหนเดี๋ยวพี่คีร่าจะโชว์มาให้ดูแต่จะเห็นว่าถ้าบางคนไม่เหมาะกับเข็มจริงๆก็มีเพราะฉะนั้นหมอจะเป็นคนประเมินใช่ถ้าเกิดไม่เหมาะกับฝังเข็มเราก็ไปทำเทคนิคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นครอบแก้วกัวซากดจุดยาจีนใช่รวมไปถึงการคำแนะนำเพื่อปรับพฤติกรรมแค่นั้นเลยก็ได้เหมือนกันพาเพื่อนๆนะคะมาลองชมบรรยากาศตอนที่คุณหมอฝังเข็มให้นะคะรูดเสร็จแล้วเขาจะตัวเบาทันทีถ้าหลังรูดแต่ทำไมต้องไม่รูดก่อนบางเคสอูจะรูดก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าให้มันรูดแต่ของพี่มันรูดอยู่แล้วต้องฝังเข็มให้มีแรงก่อนแล้วค่อยทำให้เรียบเหมือนทำไมบางทีรีดผ้าต้องฉีดน้ำกับบางเจ้าไม่ต้องรีดผ้าต้องฉีดน้ำผู้ช่วยรู้เปล่าทำไมบางที่รีดผ้าต้องฉีดน้ำก่อนให้ผ้ามันถูกนะเข้าตัวทำไมต้องฉีดน้ำก่อนเหมือนให้ผ้ามันนิ่มขึ้นจะได้รีดง่ายหรือเปล่าใช่มันจะได้ฟองเวลามันโดนน้ำมันจะพองง่ายกว่ามันจะเรียบง่ายกว่าถูกป่ะคุณหมอก็จะใช้การกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการครอบแก้วนะคะครอบแก้วสุญญากาศค่ะดีว่าคีร่ามีอาการปวดหัวที่เกิดจากอาการตึงนะคะก็เลยให้น้องหมออูช่วยฝังเข็มที่ศีรษะให้ด้วยเลยนะคะจริงๆการฝังที่ศีรษะเนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างนะคะนอกจากการปวดหัวแล้วยังช่วยให้เราแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ลึกขึ้นด้วยนะคะชมบรรยากาศการรักษาคร่าวๆกันประมาณนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าหลังจากที่ฝังเข็มครอบแก้วเสร็จแล้วนะคะรวมถึงการฝังที่ศีรษะด้วยเนี่ยเบาโล่งขึ้นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องหมออู๋กันต่อค่ะ
แล้วทีนี้พี่เห็นอูไปรักษาให้นักกีฬาด้วย ใช่ตอนนี้อยู่ประจำทีมชาติจานร่อนนะคะ จานร่อน ใช่กีฬาจาน เขาเรียกอะไร ร่อน ฟริสบี้ไหม ฟริสบี้ใช่เลย แล้วทำไมอันนี้ก็แปลกดีคือเราอยู่แบบเหมือนคล้ายๆอยู่กับแพทย์สนามเลยด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะอยู่ข้างสนามประจำตัวนักกีฬาประจำทีมนักกีฬา แล้วทำไมเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาแบบว่าจับคือเขามีนักกายภาพคู่ด้วยไหมคะหรือว่าอูโซโล่เลยทั้งกายภาพทั้งฝังเข็มด้วยเลยจัดบทเลย จริงแล้วอู่ทำทั้งนักกายภาพด้วยแล้วก็ฝังเข็มด้วย เพราะว่าคืออย่างที่บอกตอนแรกนะคะว่าถ้าเป็นแพทย์แผนจีนคนอื่นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนื่องจากว่าน้องอูเนี่ยเรียนเรื่องกายภาพบำบัดมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วในจุดที่เขาให้อูไปแบบไปรักษาแบบเกาะสนามกับนักกีฬาเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเวลาที่แบบว่ากล้ามเนื้ออะไรมันกระทันหันแล้วเราสามารถฟื้นแล้วเขาเล่นต่อได้ทันทีเลยหรือเปล่า ใช่จริงๆฝังเข็มนี่มันตอบโจทย์มาเวลาคนไข้เวลานักกีฬานะลงไปแล้วเจ็บทันทีเนี่ยฝังเข็มสามารถชะงักเขาเรียกว่าชะงักนะคะก็คือระงับอาการปวดณเวลานั้นได้เร็วในขณะเดียวกันใช้ไม่ต้องเสียอุปกรณ์อะไรมากมายแค่เข็มมันเดียวเนี่ยก็ทำให้ได้ละแล้วก็คือแบบโซนักกีฬาก็คือ ใช่ แบบว่าไปต่อได้เลยใช่แต่ถามว่าหายไหมนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือค่อยมาดูอาการต่อหลังจากนั้นหลังจากจบแมตช์แต่เพียงแต่ว่าหน้างานเนี่ยสามารถแบบใช้งานใช้ล่ามไปก่อนโอ้สุดยอดมากเลยนะคะแล้วงานเนี้ยทำไมอยู่ดีๆถึงได้มีโอกาสแบบไปรักษานักกีฬาจานร่อนค่ะด้วยความที่ทีมชาติจานร่อนยังไม่ได้เป็นที่นิยมในประเทศไทยมากถึงแม้เขาจะมีมานานกว่า 4-5 ปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่รู้จักนะคะก็เขาก็เลยให้อู๋เนี่ยไปเป็นอาสาสมัครช่วยเพราะเป็นได้ทั้งนักกายภาพบำบัดแล้วก็แพทย์แผนจีนอาสาสมัครหมายถึงไปช่วยดูแลเด็กๆประจำทีมเลยโดยที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนใดๆอาจจะมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีค่าตอบแทนแล้วทำไมอู๋ถึงสนใจที่จะแบบว่าเข้าไปช่วยในตรงนี้อะคะเพราะเดิมเนี่ยรู้สึกว่าหมอถ้าเกิดประเทศอื่นๆเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยมีประจำทีมแล้วเราก็อยากให้การฝังเข็มของประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ประจำทีมชาติให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นยกระดับความเป็นสากลของแพทย์แผนจีนในประเทศไทยก็เลยอยากให้เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแลกเข้าไปกระจายความคืออย่างน้อยให้คนได้เห็นว่าอาจจะสมมติในฐานะอย่างสมมติทีมจานร่อนอย่างเงี้ยก็ได้มีแพทย์แผนจีนเข้าไปประจำอยู่นี้ด้วยแล้วนอกจากทีมชาติจานร่อนแล้วอู๋ยังได้ดูแลนักกีฬาทีมลีกใหญ่ๆของประเทศไทยด้วยพวกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าโอ้ยสุดยอดนี่เป็นพี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยโปลิสอะไรเนี่ยค่ะโปลิสเทโลก็คือเคยเดินทางไปต่างประเทศกับนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะอันนั้นก็ใช่อันนั้นก็มีแต่กับทีมชาติจานร่อนนะคะแต่ในพวกแมตช์ของนักกอล์ฟนักบาสแล้วก็อะไรนะนักฟุตบอลอย่างเงี้ยก็รักษากันอยู่คุ้นเคยกันอยู่บ้างก็คือเรียกว่าพอเล่ามาอย่างเงี้ยก็ทำให้เห็นว่าความนิยมของแพทย์แผนจีนก็เริ่มกระจายเข้าไปในหลายวงการใช่แล้วก็อยากเอาไปเอาแพทย์แผนจีนเข้าไปอยู่ในหลายๆวงการจริงๆรวมถึงเทนนิสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีโอกาสลองแล้วยังเคยเจอนักกีฬาเคยดูแลผ่านๆไม่ได้แบบพุ่งเป้าอะค่ะค่ะแล้วทีเนี้ยตอนนี้คลินิกที่รักษาเนี่ยมีพี่เคยได้ยินมาว่ามีคนต่างชาติก็มารักษาด้วยคนจีนก็มีใช่แล้วคนจีนในประเทศไทยแล้วฟีดแบ็กจากคนจีนเขาเป็นยังไงพี่รู้สึกว่าคนจีนนี่เขาน่าจะคุ้นเคยเขาเป็นต้นตำรับเลยหรือเปล่าเขามีคอมเมนต์ไหมว่ายังไงตรงไหนค่ะจริงๆด้วยความที่ตรงนี้มันโลเคชันของเรามันไม่ได้อยู่ในแหล่งคนจีนมากนะแต่ก็มีมาบ้างซึ่งปกติแล้วคนจีนเขาจะไปหาที่ทงเรินเจียทางเรินเจียก็คือเยาวราชแต่ด้วยความที่เดี๋ยวนี้เยาวราชมันก็ไม่ได้แต่นี่คนจีนก็ไปทั่วแล้วนะแล้วเอาจริงๆอย่าพูดถึงคนจีนเลยคือเรียกว่าคนเมืองไทยก็มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะคะแล้วก็ที่ได้แบบว่าได้รู้จักกับแพทย์แผนจีนแล้วชาติอื่นๆก็มีคนมารักษาด้วยแล้วนอกจากคนจีนที่มาให้ดูแลแล้วก็ยังมีคนจากยุโรปแถบสแกนดิเนเวียก็มานะก็เลยแบบรู้สึกภูมิใจบางทีมาทั้งครอบครัวคือเรียกว่าฝรั่งเองเขาก็ยอมรับใช่เริ่มยอมรับมากขึ้นตอนแรกเขาก็ไม่ทำนะแต่แฟนก็เป็นคนไทยไงแล้วพอมันร้องแบบดีก็เรียกพ่อเรียกแม่มาโอ้โหสุดยอดก็เลยก็ถือว่ามีโอกาสได้ขยายเนาะสายแพทย์แผนจีนให้ได้รู้จักกันมากขึ้นทีนี้อย่างอู๋ทำมาหลายปีเนี่ยให้อู๋มองย้อนไปอู๋รู้สึกว่าเป็นไงคะคือรู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคิดถูกไหมที่ได้เรียนแล้วไปทำงานจุดนี้ค่ะ
ถ้าไม่มองเรื่องตัวเงินนะรู้สึกว่าดีมากรู้สึกแบบภูมิใจโชคดีมากที่เรียนทั้งกายภาพบำบัดแล้วก็เรียนทั้งแพทย์แผนจีนมันทำให้เรารู้จักบอดี้อ่ะเราไม่ต้องใช้ยาเลยพี่เรางดการกินยาเราใช้กดจุดแก้ปวดแล้วมันเร็วมันเห็นผลใช่แต่ถามว่าจะหยุดยาเลยตลอดชีวิตไหมก็อาจจะไม่ต้องอ่ะคือถ้าบางทีมันหนักมากๆจริงจะใช้ยามันก็โอเคอ่ะแต่พอถามว่าไอ้เบื้องต้นเป็นหวัดดูดิแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเลยถือว่าโชคดีมากแต่ถ้าพูดเรื่องของการหาเงินนี่ก็คงต้องใช้นอกจากความรู้ทางวิชาชีพคงต้องใช้ความรู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดการบริหารมาช่วยเพื่อว่าให้คนมารู้จักกันมากขึ้นด้วยอะ ตัว เนาะ เงินมันวัดค่ากันไม่ค่อยได้อะถ้าเกิดเทียบกับวิชาชีพ แล้วตอนนี้มีพูลิคลินิกเนี้ยมีกี่สาขาคะ มี2 สาขาค่ะที่หนึ่งที่นี่ชื่อพูรีคลินิกอีกที่หนึ่งชื่อบอดี้ฟิตคลินิกอยู่เส้นถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันแล้วก็นอกจากนี้มีรักษาที่เรียกว่าอะไรนะเป็นออนไซต์ด้วยหรือเปล่าคะใช่มีรับถึงบ้านเลยค่ะรักษานอกสถานที่โอ้คือเรียกว่าถ้าสมมติว่าที่บ้านนะคะใครมีแบบคนเฒ่าคนแก่ไม่สะดวกหรือว่าแบบร่างกายอาจจะแบบว่าทำกายภาพบำบัดอะไรไปด้วยแล้วไม่สะดวกที่จะเดินทางจริงๆก็ทางคลินิกก็คือรับดูแลถึงบ้านโอ้ยเยี่ยมมากเลยส่งตรงถึงบ้านเลยเพราะว่าเราเข้าใจนะว่าบางทีเดินทางบ่อยๆอ่ะเวลามันก็ไม่ได้ไม่มีคนมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องให้หมอถึงบ้านแล้วตอนนี้อู๋วางแผนอะไรเพิ่มเติมขยายเรื่องการรักษาไปในโรคหรืออาการใหม่ๆไหมหรือว่าเรื่องคลินิกมีวางแผนอะไรเพิ่มเติมไหมคะจริงแล้วมีแผนจะเปิดคลินิกอีก2 ที่นะคะแสดงว่าผลตอบรับดีนะเนี่ยถือว่าดีแต่คราวนี้สิ่งที่พวกเรามุ่งเน้นในการพัฒนาก็คือพัฒนาเทคนิคที่จะตอบโจทย์คนไข้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดยังไปฝังเข็มที่อื่นเขาก็จะบอกต้องมาฝังเข็มต่อเนื่อง10 ครั้ง20 ครั้งถูกไหมคะแต่ถ้าที่เราเนี่ยที่พูลีคลินิกหรือบอดี้ฟิกเนี่ยเราจะพยายามทำให้คนไข้หายให้ไวให้ภายใน 1-4 ครั้งใช่ซึ่งตรงนี้เรายังต้องพัฒนากันอันนี้คิราได้เห็นเองกับตัวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ช่องทางติดต่อของที่คลินิกนะคะคือเคยเห็นว่าบางทีน้องอยากที่จะลองรักษาเทคนิคใหม่ๆที่จะทำให้เร็วขึ้นก็เห็นน้องรับเคสใช่รับเคสรีวิวเลยรับเคสรีวิวเลยโดยที่เวลาที่เข้ามาเป็นเคสก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เนาะหรือถ้ามีก็น้อยมากก็คือพี่รู้สึกว่าอู๋แฟร์มากๆเลยในการที่จะแบบเราได้ศึกษาด้วยแล้วก็คนไข้ก็ได้รักษาด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของน้องๆที่กำลังศึกษาแพทย์แผนจีนอู๋มีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องๆไหมจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสอยากมารู้จักแพทย์แผนจีนให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมสามารถเข้ามาโทรมาถามโทรมาปรึกษาหรือเข้ามาดูงานกันได้มาติดตามดูงานกันได้เลยทีนี้สมมุติว่าถ้ามีน้องๆที่เขาเพิ่งจะจบใหม่นะคะแล้วก็อยู่ระหว่างรออยากได้สอบใบประกาศอย่างเงี้ยเขาอยากจะลองฝึกงานอยู่ยินดีไหมยินดีเลยในส่วนของเด็กๆที่อยากรู้จากการเป็นแพทย์แผนจีนว่าแพทย์แผนจีนเป็นยังไงรักษายังไงใช้หลักการอะไรก็จริงๆแล้วก็สามารถเข้ามาดูงานกับทางอู่ได้เหมือนกันค่ะซึ่งอู่ก็คือเปิดให้มาบอกว่าน้องมาฝึกงานก่อนได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะทีนี้พอมาพูดถึงประเด็นนี้พี่ก็เลยอยากให้แนะนำนิดนึงเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่อู่กลับมาเมืองไทยใหม่ๆเรารักษาทนได้เลยป่าวหรือว่าต้องไปสอบอะไรก่อนจริงๆแล้วพอเรียนจบเสร็จเราต้องเทียบอาวุธมาเทียบกับประเทศไทยนะคะให้กพ.รับรองอะไรเรียบร้อยมีการแปลเอกสารรองรับแล้วก็ไปสอบเอาเอกสารนี้ไปสมัครสอบใบประกอบวิชาชีพที่แพทย์แผนที่ประเทศไทยนะคะพอได้ใบสอบนี้มาถึงจะมาทำเป็นแพทย์แผนจีนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศไทยซึ่งพี่ก็เคยได้ยินมาจากน้องที่เรียนแพทย์แผนจีนคนอื่นเพราะว่าแปลกมากเลยนะคะก็ทั้งที่ตอนเรียนโทเนี่ยทีละก็เรียน MBA ทั่วไปแต่ก็เหมือนกับชีวิตวนเวียนมาให้ได้นอกจากน้องอู๋นะคะก็ได้บังเอิญไปรู้จักกับแพทย์แผนจีนน้องๆที่เป็นเรียนแพทย์แผนจีนกันหลายคนเลยซึ่งเขาเคยบ่นให้ฟังว่าไอการสอบเทียบมันยากมากเลยอะใช่ไหมอะการสอบใบประกอบวิชาชีพก็เรียกสอบก็ยากแต่ก็เอาจริงๆมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าที่จีนเราใช้ภาษาจีนและความที่เป็นจีนมันเข้มข้นมากเพราะการสอบที่จริงคือแบบลงดีเทลเยอะแต่พอมาสอบที่ไทยเนี่ยมันก็จะบางๆหน่อยจางๆหน่อยเพราะฉะนั้นการเดาว่าเขาจะออกอะไรอ่ะ
มันกว้างเกินไป มันก็เลยกลายเป็นยากเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอ่านโหมันเยอะมากอ่านอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้แพทย์แผนจีนเนี่ยก็ยังพบได้ตามโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะน้อยลงเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าแพทย์แผนจีนที่อยู่ประจำโรงพยาบาลเริ่มน้อยลงส่วนใหญ่เขาเอาคำว่าฝังเข็มเนี่ยไปอยู่ในแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์กายภาพหรือแพทย์ที่เป็นแพทย์รีแฮบแพทย์ฟื้นฟูมาใช้ซะมากกว่า ซึ่งแพทย์พวกนี้เป็นแพทย์แผนปัจจุบันค่ะแล้วก็ไปอบรมมาบ้างก็หลักสูตร3 เดือน 6 เดือนเจ๋งๆหน่อยก็ปี 1 2 ปีบางคนก็เอาตัวเข้าไปเรียนแพทย์แผนจีนเต็มหลักสูตรอีกทีใช่เพราะฉะนั้นอันนี้แอบขอเติมนิดนึงเพราะฉะนั้นหมอแผนปัจจุบันบางคนก็เลยใช้เทคนิคต่างกันคนที่เขาหมายถึงว่าหมอแผนปัจจุบันที่เขาไปเรียนหลักสูตรสั้นๆเทคคอร์สการฝังเข็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ก็จะให้การรักษาที่ต่างกันเพราะว่าเขาไม่ได้ลงไปในเชิงลึกมากกว่าใช่เขาอบรมระยะสั้นมันทำให้เขาแค่จำแล้วมาทำแต่อย่างอูเนี่ยก็คือกี่ปีอะคะ6 ปีค่ะก็เต็มที่เลยนะคะก็คีร่าก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่ได้รับชมนะคะในเรื่องของศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคะก็คืออยากให้ลองเปิดใจเนาะจากที่อูได้แนะนำมานะคะก็ถ้าเผื่อว่าใครสนใจที่จะมารักษานะคะกับที่ภูริคลินิกนะคะเดี๋ยวคีร่าจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะในส่วนของใต้คลิปเลยนะคะก็วันนี้คีร่ากับน้องอูนะคะน้องหมออูต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ